กัดเข้าไปเนื้อฉ่ำมากเลย วัสุรัตน์ไก่ทอดอร่อยเจ้าดังของเมืองชลบุรีหรือที่เรียกกันติดปากว่าไก่ทอดหน้าเรือนจำร้านนี้นะครับจะตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งไก่ทอดนี้จะทอดออกมาสไตล์ไก่ทอดหัดใหญ่แต่จะแตกต่างกันที่มีกระเทียมเจียวผสมลงไปด้วยซึ่งไก่ทอดหัดใหญ่จะมีหอมเจียวนะครับไก่ทอดออกมากรอบนอกนุ่มในรสชาติอร่อยมากครับแนะนำนะครับใครมาจังหวัดชลบุรีรีบไปซื้อเช็ควันเวลาให้ดีนะครับไก่ทอดหมดไวมากอร่อยจริงๆครับกัดเข้าไปเนื้อฉ่ำมากเลยทอดออกมาดีมากเลยมันโดนกันได้นะไก่ทอดหน้าเรือนจำจังหวัดชลบุรีอร่อยมากครับ